ลำนี้ผมคิดว่าเกือบจะแลนดิ้งได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วมันเป็นเครื่องบินกึ่งทิ้งระเบิดกึ่งความเร็วเสียงอะไรในสมัยก่อนที่มันจริงๆแล้วลูกทรงมันเซ็กซี่มากผมว่าเหนือการเวลาจนถึงวันนี้เนี่ยมองกี่ครั้งผมยังรู้สึกว่าเป็นเครื่องบินที่สวยมากๆนอกจากมีตังค์แล้วนะคุณต้องมีความรู้ความเข้าใจในการเซตอัพมันอย่างมากๆส่วนพับปีกก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นท่าทางที่บินด้วยความเร็วเนาะเมื่อมันเป็นเครื่องบินมันก็สมควรที่ต้องบินอยู่บนฟ้านะครับราคาสรุปรวมไม่รวมวิทยุนะล้านอัพมีเงินอย่างเดียวซื้อได้นะแต่คุณซื้อความรู้ที่จะบินกับมันไม่ได้ครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้เฮิร์บวันนี้เป้ไอเฮิร์บจะทำตามเสียงที่ทุกคนเรียกร้องมาอย่างยาวนานในทุกๆคอมเมนต์ตั้งแต่เปิดช่องมาถึงวันนี้บอกว่าอยากเห็น F14 อีกครั้งหนึ่งผมบอกเลยวันนี้เนี่ยเครียดมากที่จะบินลำยักษ์ใหญ่มากที่สุดเท่าที่ผมเคยมีแต่ตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้นะจริงๆตอนนี้ไม่ใช่ F14 นะทุกคนลำนี้คือ F18 Super Hornet เล่าให้ฟังนิดนึงมันคือเครื่องบินรบที่ Maverick หรือ Comsquist นี่นะใช้ในการเล่นหนังภาคล่าสุดก็คือ Top Gun 2 เนาะล่าสุดเลยแล้วจากนั้นจะใช้ F14 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบในภาคก่อนหน้าหนีออกมาจากรันเวย์เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่า F14 หน้าตาความใหญ่เมื่อเทียบกับคนไซส์อย่างผมละผมสูง180นะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับและนี่ก็คือ F14 ที่ทุกคนอยากจะดูนะวันนี้จะถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมทุกรูขุมขนของมันแล้วก็หลังจากที่มันได้รับการเสียหายจากไฟไหม้มาอุบัติเหตุไฟไหม้มาแล้วนะครับซ่อมกลับมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรสมัยที่ประเทศไทยเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการเครื่องบินใหม่ๆนะหมายถึงเครื่องบินเล็กแล้วกันมีคนอยากจะบิน F14 เยอะมากแต่ว่าการที่จะครอบครองมันแล้วเนี่ยสามารถบินได้ด้วยเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยในประเทศจนถึงวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ20 ปีแล้วเพราะว่าสาเหตุก็คือนอกจากมีตังค์แล้วนะคุณต้องมีความรู้ความเข้าใจในการเซตอัพมันอย่างมากๆถ้าหากคุณไม่มีตรงนี้คุณจะไม่สามารถที่จะบินมันได้ถึงแม้ว่าคุณมีเงินซื้อมันผมรู้ว่าก่อนหน้านี้มีคนในประเทศเราเนี่ยก็คือมีการซื้อมาแหละแต่ผมยังไม่เคยเห็นบินเป็นจริงเป็นจังมากนะก็ไม่แน่ใจเพราะสาเหตุอะไรอาจจะเกิดจากการเซตอัพหรืออุปกรณ์ต่างๆนานานะครับแต่ผมมั่นใจว่าลำนี้เป็นเครื่องบินที่พร้อมบินมากที่สุดในประเทศไทยละหนึ่งก็คืออยากจะเรียนรู้ว่าเครื่องบินลำใหญ่ๆเนี่ยมีคาแรคเตอร์การบินที่แตกต่างจากเครื่องบินลำเล็กๆอย่างไรอันที่2เลยก็คือว่าไม่เคยเลยในชีวิตสักครั้งหนึ่งก็คือไม่เคยบินเครื่องบินที่สามารถพับปีกได้นี่คือลำแรกลำนี้ซื้อจากโรงงานที่มีชื่อว่า Sky Master Jet เป็นที่เดียวในโลกที่ขายเครื่องบินไซส์ใหญ่ขนาดนี้เป็นโรงงานที่พัฒนาเครื่องบินสเกลที่เป็นเครื่องบินเจ็ตเนี่ยแทบจะเป็นโรงงานต้นๆของโลกเลยโรงงานอยู่ที่ประเทศจีนบริษัทอยู่ที่ไต้หวันตอนซื้อมานะมันคือกล่องทั้งหมด3กล่องหนึ่งก็เป็นกล่องไม้ใหญ่มากขนส่งมาทางเรือแรกๆเลยก็ไม่ได้ประกอบเพราะว่าเอามาตั้งโชว์ก่อนเอามาดูความสวยงามของมันก่อนแล้วค่อยๆปานี่ทำไปเรื่อยๆนะครับเกือบปีนึงกว่าจะมาบินได้ชมนานไปหน่อยแต่ว่ามาถึงวันนี้ละเมื่อมันเป็นเครื่องบินมันก็สมควรที่ต้องบินอยู่บนฟ้านะครับทุกคนเราจะไม่เก็บไว้F14 ขึ้นบินเที่ยวแรกในปี 1970 เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐในปี 1974 บนเรือบันทึกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ออกแบบมาเพื่อครอบครองอากาศขับไล่สกัดกั้นภารกิจแรกคือลาดตระเวนคุ้มกันทางอากาศอ่อนกำลังในช่วงปลายสงครามเวียดนาม F14 Tomcat เนี่ยเอาจุดเด่นมาจาก F111B เป็นเครื่องบินที่หุบพักปีกด้วยเหมือนกันในสมัยนั้นหัวใจสำคัญก็คือการติดตั้งระบบเรดาร์มัลติฟังก์ชันความถี่ในการเอ็กซเรย์แบนนะครับต่างๆนานาในช่วงสงครามโลกยุคนั้นซึ่งถือว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงแล้วจุดเด่นของมันคือมันพับปีกได้68องศาและกลางปีกสูงสุดได้20องศาความเร็วสูงสุดของบินลำนี้คือ 2.4 มัคนั่นคือเท่ากับ 2.4 ความเร็วเท่าของเสียงและที่สำคัญที่สุดออกแบบมาเพื่อจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินมันถึงสามารถพับปกปีกได้เพื่อประหยัดพื้นที่เก็บนั่นเอง F14 มี2เครื่องยนต์หลักถึงแม้ว่าจะดับไป1เครื่องยนต์ก็สามารถบินได้โมเดลลำนี้
เป็น S14 เหมือนกันถึงแม้ว่าดับไป1เครื่องมันก็ยังสามารถบินได้อยู่แต่ว่าภาวนาว่าอย่าดับเลยก็แล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูทั่วทุกซอกทุกมุมของลำนี้นะเริ่มต้นจากทั่วลำก่อนยาวประมาณ 4.3 เมตรได้ความกว้างของปีกเวลากลางปีกเต็มที่เนี่ยประมาณ2เมตรกว่าจุดสำคัญของเครื่องบินลำนี้ก็คือชุดแมคานิกในการพับปีกลำนี้ก็คือจะเป็น Scale Landing Gear ทั้งหมดเลยทำงานด้วยระบบลมตอนนี้เราอยู่โพซิชันที่เครื่องบินพับปีกนะมาดูแกลบตรงนี้แกลบระหว่างปีกกับเทลลอนข้างหลังสาเหตุที่ผมเรียกเทลลอนเพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นเอเวเลเตอร์แล้วก็แอร์ลอนด้วยถ้ามองจากมุมบนเนี่ยนะแทบจะชิดเลยจังหวะที่มันพับปีกเนี่ยก็คือแบบออกแบบมาค่อนข้างดีมากมันชิดมากๆเครื่องบินลำนี้นะมีเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ยี่ห้อ Kingtech นะครับยี่ห้อ Kingtech เนี่ยก็เป็นบริษัทของไต้หวันเหมือนกันจริงๆมีหลายบริษัทนะครับมี Kingtech JetCat หลายยี่ห้อผมจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าที่เมืองไทยที่ใช้หลักๆก็คือ Kingtech นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีเสถียรภาพสูงเนาะราคาไม่ได้แพงมากเหมือนฝั่งอเมริกาของ JetCat นะครับย้อนกลับไปสาเหตุวันที่ไฟไหม้ก็ใช้เครื่องยนต์ Kingtech เหมือนกันนี่แหละย้ายมาจากซูทุกคนคงจำได้ว่าคลิปแรกที่เราทำก็คือซู30ก็เป็นเครื่องบินที่ไซส์ใหญ่เหมือนกันแต่เล็กกว่านี้นิดนึงนะครับก็ความพร้อมวันนี้ในการบินวันนี้นะก็ต้อง 100% แหละเพราะทุกครั้งถ้าเกิดเครื่องบินไม่ 100% ไม่สามารถบินได้อยู่แล้วมันมีความเสี่ยงเสมอเครื่องบินขึ้นไปเนี่ยระหว่างเรากับเครื่องบินไม่มีอะไรกั้นขวางเลยถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรผิดพลาดเกิดขึ้นนั่นคือความเสียหาย 100% ที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เสียหายต่อเราอย่างเดียวนะอาจจะไปตกชนใครเนี่ยเรื่องเครื่องบินไซส์ขนาดนี้อันตรายมากๆความพิเศษของเครื่องบินนี้จริงๆแล้วเนี่ย F14 นะถ้าไปย้อนดูในโปรไฟล์ทุกอันไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินจริงเครื่องบินเล็กก็ตามเขาจะเรียกว่า King หรือ Queen of Jets เลยมันเป็นเครื่องบินกึ่งทิ้งระเบิดกึ่งความเร็วเสียงอะไรในสมัยก่อนที่มันจริงๆแล้วรูปทรงมันเซ็กซี่มากผมว่าเหนือการเวลาจนถึงวันนี้เนี่ยมองกี่ครั้งผมยังรู้สึกว่าเป็นเครื่องบินที่สวยมากๆถ้าเป็นเครื่องบินยุคใหม่ก็คือ fifth generation คือ generation ที่ 5 แล้วเนี่ยมันก็หน้าตามันก็จะทรงประหลาดเป็นเหลี่ยมๆเหมือนปลากระเบนอะไรแบบนี้อันนี้เป็นเครื่องบินที่คลาสสิกมากๆแต่แน่นอนมันไม่ได้บินแล้วเพราะว่ากำลังน้อยเชื้อเพลิงกินเยอะอะไรต่างๆนานามันก็มีเครื่องบินอื่นๆเข้ามาทดแทนเรียบร้อยละลวดลายสีนี้ก็คือลอกเลียนแบบจากเครื่องบินจริงทั้งหมดเลยยกเว้นอย่างเดียวมีตัวอักษรอย่างเดียวที่มันผิดเพี้ยนไปเล็กๆน้อยๆทำมาเพื่อที่จะให้คุณภรรยาดูนั่นเองเอาล่ะยังไม่หมดเดี๋ยวผมจะทำการที่จะเสียบวิทยุนะครับแล้วก็ต่อระบบให้ดูว่าเครื่องบินนั้นทำงานอย่างไรแล้วมันบินขึ้นไปได้อย่างไรมาดูกันเนาะกำลังใส่แบตเตอรี่เครื่องบินอยู่นะจะบอกว่ามันก็เป็นเครื่องบินที่มีแบตเตอรี่เยอะมากๆเพราะว่าเซอร์โวที่ใช้นี่กำลังสูงมากทุกตัวเนาะเอาล่ะผมจะเปิดวิทยุแล้วนะครับลำนี้นะก็บินกับวิทยุ Powerbox Core เหมือนเดิมนะครับก็น่าจะเป็นวิทยุที่มีความเสถียรมากที่สุดละที่ผมใช้ตอนนี้นะครับก็ใช้ทุกปุ่มของมันเลยนะครับมีปุ่มตีลังกาหงายท้อง ไม่ใช่ล้อเล่นนั้นต้องใช้ทักษะอย่างเดียวนะลำนี้มีระบบ Smoke System ด้วยครับซึ่งติดตั้งไปก็คือปกติแล้วมันจะปล่อย Smoke ได้ท่อเดียวนะอันนี้คือปล่อยออกมาทั้ง2ท่อยาวๆพร้อมกันเลยเอาล่ะนี่คือเครื่องบินในโพสิชันที่มันกลางปีกทั้งหมดนะครับมันทำให้มีแรงอุ้มแรงยกค่อนข้างเยอะมากปกติแล้วเนาะทำงานด้วยรัดเดอร์ก็คล้ายๆกันทุกลำก็คือซ้ายขวาอย่างนี้นะครับซ้ายขวาอันนี้ปกตินะครับแล้วก็อัพขึ้นเนาะอย่างนี้นะครับขึ้นลงอันนี้ก็ปกติแล้วเทลลอนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คืออะไรเทลลอนนะสังเกตหางนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้จะเริ่มไม่ปกติละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับก็คือซ้ายปุ๊บเอเลเตอร์ด้านซ้ายก็จะยกขึ้นแล้วก็สปอยเลอร์เห็นไหมครับสปอยเลอร์ก็จะยกขึ้นด้วยทำงานร่วมกันนะเปิดแฟลปก็คือตัวแลนดิ้งละแฟลปทั้งชิ้นเลยนะเอียงลงมานะครับแล้วก็มีสแลดที่จิกลงไปทุกอย่างทำงานจริงหมดนะครับตอนเวลาใช้งานจริงก็ทำงานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีสปีดเบรกนะครับแล้วลำนี้ก็จะมีไฟ LED รอบตัวนะนี่บินกลางคืนได้ครับแต่มองไม่เห็นแค่จะบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เซตเครื่องบินแบบนี้แต่อันนี้คือเป็นการเซตแบบสเกลแล้วกันนะโดยที่ใช้สปอยเลอร์ขึ้นลงด้วยเป็นศัพท์ใหม่ที่ผมไม่ค่อยได้พูดเพราะว่าทุกๆเครื่องบินนั้นไม่มีก็จะมีแค่เหมือนกับชิ้นนี้ที่เป็นแอรอนแล้วก็อันนี้เป็นเอเวอเรเตอร์นะครับไม่เหมือนกันอันนี้เราใช้ชิ้นที่เป็นแอรอนเนี่ยเป็นแฟลปอย่างเดียวเราเลี้ยวด้วยหางส่วนพับปีกก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นท่าทางที่บินด้วยความเร็วเนาะปึ๊บนี่ก็ทำงานแค่นี้เท่านั้นราคาสรุปรวมแล้วนั้น
ไม่รวมวิทยุนะเราบอกว่าซูหลักล้านนะครับซูคลิปแรกของเราหลักล้านอันนี้ก็เนื่องมาจากว่ามันใหญ่กว่านะมันจะถูกกว่าก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็ล้านอัพแน่ๆนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าประสบการณ์การบินลำนี้มันซื้อไม่ได้มันมีความหมายมีคุณค่ามากๆกว่าที่คนคนหนึ่งจะต่อยอดไต่เต้าเรียนรู้ขึ้นมาจนสามารถบินเครื่องบินลำนี้ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากเหมือนผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปว่ามีเงินอย่างเดียวซื้อได้นะแต่คุณซื้อความรู้ที่จะบินกับมันไม่ได้ครับมากิจกรรมเล่นเกมผมคิดออกเมื่อกี้เลยใครที่ตอบถูกว่าเครื่องบินลำนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนกับเครื่องบินปกติผมใบ้ให้นะมันคือตัวอักษรที่เปลี่ยนแปลงแล้วกันแต่ผมเอาแบบตัวอักษรที่เป็นครอบครัวเข้ามาใส่ในนี้ผมใบ้ให้อีกนิดนึงเลยผมอยู่ใกล้ๆตัวอักษรนั้นเลยแล้วช่วยบอกหน่อยว่ามันคือตัวอักษรอะไรใครที่ตอบถูกนะ3คนแรกผมจะส่งหมวก Sky Master ไปให้ตอบมาเลยในคอมเมนต์นะผมให้แค่3คนแรกนะหลังจากนั้นก็คือไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะในเมืองไทยลำนี้บินอย่างไรแล้วมันนุ่มแค่ไหนถ้าเกิดเซตถูกต้องถูกวิธีมันบินเนียนแค่ไหนผมกล้ารับประกันเลยว่าในหลายๆคลิปที่คุณดู F14 ที่ต่างประเทศบินนะลำนี้บินไม่แพ้และในช่วงที่เวลาที่ยากที่สุดของการบินเครื่องบินเล็กคือการแลนดิ้งลำนี้ผมคิดว่าเป็นลำที่แลนดิ้งได้เกือบจะแลนดิ้งได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วในบรรดาที่เขาลงกันในคลิปทั้งหมดเกี่ยวกับ F14 นี้เลยในโลกเลยคุณรอดูแล้วกันคลิปหน้าครับติดตามด้วยเป้เฮิร์บครับสวัสดีครับ